วัสดีนะคะวันนี้เราจะมาเล่นกับสุนัขนะคะนี่เป็นหมาของผมเลยนะครับนี่นะครับหมาของผมจอมดื้อฉลาดสุดๆเลยฮารุก็เก่งนะครับดูหน้าตามันเหมือนไม่พานนะครับแต่ว่าปากมันลิ้นมันสีน้ำตาลเลยพานมากๆเลยนะครับตอนแรกก็มี2 ตัวแต่อีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว